บ่วายสายแน่ได้ขอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดผ่านฝันใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟนอายสิจุดบั้งไฟแล้วพาขับไปบอกว่าอยากแน่ปากกาแดงยังแข็งรอต่อสายแน่นร่างกายของอา